สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเดี๋ยวเวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในNow Weatherกับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยการตรวจสอบสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับหลังจากที่พายุผ่านพ้นไปครับท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นแต่ว่าสภาวะอากาศร้อนและฝนนั้นยังคงเป็นปัจจัยที่หลายๆคนยังคงติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับประเทศไทยเจอกับสภาวะอากาศร้อนเนื่องจากฝนน้อยลงนะครับถ้าเรามาดูแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนณเวลานี้นะครับยังคงมีมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่ณเวลานี้ยังคงน้อยอยู่นะครับบวกกับร่องความกดอากาศสูงที่ตอนนี้เลื่อนลงมาผ่านตรงบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานรวมถึงประเทศลาวนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่บริเวณภาคอีสานตั้งแต่คืนวันนี้จะมีฝนตกหนักนะครับส่วนสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับก็ทำให้เกิดสภาวะอากาศที่ร้อนขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับบริเวณของพื้นที่ทางภาคกลางจะเห็นได้ว่าทางภาคกลางทั้งโซนนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นไปอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสโดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ 37.4 องศาเซลเซียสครับเกิดจากสภาวะอากาศที่ไร้เมฆนะครับก็ทำให้ดวงอาทิตย์นั้นสาดส่องลงมาบริเวณของพื้นผิวดินได้เป็นอย่างดีทำให้อุณหภูมิร้อนเกิดขึ้นครับในช่วงที่ผ่านมาครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเผชิญกับสถานการณ์พายุวามกรนะครับที่เป็นพายุลูกแรกในประเทศไทยครับวันนี้จะพาไปแกะรอยนะครับสำหรับร่องรอยความเสียหายและน้ำที่กักเก็บไว้จากพายุลูกนี้ครับพายุลูกแรกในฤดูมรสุมประจำปี 2558 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับลูกนี้เป็นลูกที่ 20 นะครับที่ก่อตัวบริเวณของทะเลจีนใต้มีชื่อว่าวามกอนะครับก่อนที่มันจะเข้าสู่ประเทศเวียดนามครับและเข้าสู่ตรงบริเวณของภาคลาวเข้าตรงบริเวณของทางภาคอีสานตอนกลางเริ่มตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็มาจอดอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่าจะสลายตัวบริเวณของจังหวัดชลบุรีครับก็ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในภาคตะวันออกนั้นท่วมหนักครับก่อนที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณของกรุงเทพมหานครและผ่านบริเวณของจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับและออกตรงบริเวณของประเทศพม่าก่อนที่จะลงอ่าวเบงกอลสลายตัวในที่สุดนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมสถานการณ์ในหลายพื้นที่ครับก็ยังคงประสบกับอุทกภัยณเวลานี้นะครับทำให้พื้นที่ในบริเวณของประเทศไทยครับประสบภัยพิบัติทั้งหมด25จังหวัดณเวลานี้จังหวัดที่คลี่คลายแล้วมีอยู่17จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์รวมถึงในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีสตูลชุมพรสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับส่วนพื้นที่ที่ประกาศอุทกภัยเป็นเขตภัยพิบัตินั้นนะครับอยู่ในโซนสีแดงก็คือพื้นที่บริเวณของจังหวัดตากจังหวัดจันทบุรีพังงานะครับตอนนี้ยังกำลังกู้สถานการณ์อยู่เพื่อจะให้รอดพ้นจากวิกฤตนะครับและเร่งลงไปให้ความช่วยเหลือครับส่วนสถานการณ์ที่ยังไม่คลี่คลายครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก1จังหวัดครับรวมเป็น7จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีจันทบุรีรวมถึงจังหวัดระยองสระแก้วและจังหวัดปราจีนบุรีครับผลพวงจากอิทธิพลพายุลูกนี้ที่เกิดขึ้นส่งผลดีทั้งในแง่ของการกักเก็บน้ำส่วนโทษนั้นก็สร้างภัยพิบัติให้เกิดขึ้นมากมายตอนนี้รอการฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมขังครับในช่วงที่เราประสบสภาวะภัยแล้งก็รอน้ำมาทำนานะครับส่วนที่เกิดทุกภัยก็ต้องรอการช่วยเหลือนะครับปริมาณน้ำที่สามารถกักเก็บไว้ได้ในเขื่อนนั้นนะครับก็สามารถที่จะกักเก็บไว้ได้โดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางภาคตะวันออกที่ณเวลานี้ครับได้รับผลดีจากอิทธิพลของพายุนะครับทำให้ต้องไปตรวจสอบปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆกันครับณเวลานี้นะครับปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้ในเขื่อนนั้นก็มีเป็นปริมาณที่มากครับไปดูนะครับสำหรับในพื้นที่ที่ได้รับผลน้ำจากพายุลูกนี้มากที่สุดนั่นก็คือบริเวณของพื้นที่ในจังหวัดทางด้านภาคตะวันออกก็คือพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับที่มีปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้ได้เกินเขื่อนนะครับก็คือเขื่อนประแสครับปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้เกิน 100% นะครับไปดูทางเขื่อนใหญ่กันบ้างภูมิพลนะครับกักเก็บน้ำไว้ได้ในช่วง17ถึงวันที่20กันยายนที่ผ่านมา4วันสามารถที่จะมีปริมาณน้ำ115ล้านลูกบาศก์เมตรครับส่วนเขื่อนสิริกิติ์นั้น66ล้านลูกบาศก์เมตรครับไปได้ผลดีในช่วงของวันที่พายุใกล้สลายนะครับเพราะว่าฝนนั้นขึ้นไปบริเวณของทางภาคเหนือตอนล่างครับส่วนอีกเขื่อนหนึ่งที่น่าจับตานั้นก็คือบริเวณของทางฝั่งตะวันตกนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ครับมีปริมาณน้ำ87ล้านวชิราลงกรณ์148ล้านซึ่งถือว่าได้ผลดีจากปริมาณของพายุที่ก่อตัวแล้วก็ทำให้เกิดน้ำฝนลงมานะครับ
ใกล้เข้าสู่สิ้นสุดฤดูฝนครับเหลืออีกเพียงแค่ไม่ถึง38วันนะครับก็จะหมดฤดูฝนครับแล้วก็จะเข้าสู่สภาวะภัยแล้งในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี2558แล้วนะครับตอนนี้ถ้าไปจับตาปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับก็ยังมีเป็นปริมาณที่ไม่มากนักยังคงที่จะต้องเติมเต็มน้ำในเขื่อนนะครับเพื่อรอหวังผลกับพายุลูกต่อไปที่จะเข้ามามีการตั้งเป้าไว้นะครับสำหรับปริมาณน้ำที่จะกักเก็บไว้ใช้ในช่วงของฤดูแล้งทั้งการอุปโภคบริโภคและทางด้านของการหล่อเลี้ยงระบบนิเวศครับจะต้องได้ 3,500 ล้านลูกบาศก์เมตรครับปัจจุบันณวันนี้ครับเรามีน้ำอยู่เพียงแค่ 2,529 ล้านลูกบาศก์เมตรครับยังต้องการน้ำอีกเป็นปริมาณทั้งหมด 971 ล้านลูกบาศก์เมตรครับคงต้องหวังผลนะครับสำหรับพายุที่จะก่อตัวในลูกต่อไปแต่สำหรับในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับยังไม่พบความผิดปกติหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวและเข้ามาเป็นพายุนะครับยังเหลืออีก1 เดือนครับก็คือในเดือนตุลาคมครับซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่จะมีพายุเข้ามากที่สุดในช่วงของฤดูมรสุมครับแล้วก็จะเกิดทางด้านฝั่งตะวันตกครับไล่ตั้งแต่บริเวณของพื้นที่ภาคใต้ครับต้องจับตากันนะครับว่าจะมีพายุเข้าหรือไม่ถ้าเข้ามาก็จะสามารถเติมเต็มปริมาณน้ำในเขื่อนได้เป็นอย่างดีครับส่วนถ้าเข้ามาแล้วเลยไปทางบริเวณของทางภาคตะวันออกก็คงต้องจับตาสถานการณ์อุทกภัยที่จะเกิดขึ้นบริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกที่อาจจะหนักกว่าในครั้งนี้ครับและทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในNow Weatherครับ